ตอนกินใครจะมาเอาลุกหาที่รสยากแต่พอมาถึงร้านแล้วกินจะรู้สึกว่าหายโกรธถามเมนูที่ต้องสั่งให้นะมันเป็นความว้าวอีกแบบนึงนะพี่ว้าวแบบเนื้อไทยๆอ่ะมันจะไม่เหมือนว้าวแบบเนื้อญี่ปุ่นอ่ะเนื้อลายเนื้อ A5 อะไรอย่างงี้มันมาคนละแบบมันจะคนละแบบแต่นี้เหมือนมันสมองนะเคยเห็นว่าลายไม่ใช่ไม่เคยนี่คือแรกเนื้อมันสมองอ่ะทักทายคนดูก่อนสวัสดีครับแฟนๆมาจุดทุกคนนะครับเรามาเปิดด้วยเนื้อแบบนี้ก็คือว่าเทปนี้เอาตรงนะความอยากล้วนๆเลยหลังจากที่มันล็อกดาวน์มันนู่นนี่นั่นแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกมากินแบบตามร้านอาหารอยู่แล้วความเสี้ยนมันสะสมอ่ะเสี้ยนคือเสี้ยนเนื้อนะไม่ถึงเนื้อจริงๆนะคืออยากกินเนื้อย่างแต่แบบไม่ใช่เนื้อญี่ปุ่นไม่ต้องแบบเนื้อไทยมีไก่ย่างมีส้มตำอะไรที่มันเมาแหละมีองค์ประกอบแบบเนี้ยทรงเนี้ยแล้วพี่ปิ๊งบอกว่าเนี่ยกูมีร้านได้ดวงใจมาก็คือร้านนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านลำดวนอยู่ที่ซอยอ่อนนุช52ซึ่งมันเป็นร้านโปรดพี่ปิ๊งคือพี่ปิ๊งบอกว่าใครกินนะติดใจทุกคนไม่เคยมีใครบอกว่าไม่เด็ดตอนนี้ถ้าอาหารกำลังทยอยมาอยู่ผมสั่งไปประมาณ10 กว่าอย่างตามสไตล์ตามสไตล์ผมเปิดเมนูแนะนำแล้วก็สั่งมาหมดไม่เคยมีใครบอกว่าผิดพี่ใช้คำนี้ใช่ไหมไม่เคยมีใครบอกว่าผิดทุกคนมาก็คือได้หมดมึงว่ามึงชวนเพื่อนมามันว่าได้ไหมอันนี้เขาเปิดตั้งแต่กี่โมงเที่ยงแต่ไม่เคยมากินกลางวันเหมือนกันนี่ครั้งแรกส่วนใหญ่ก็มาค่ำๆน้ำเย็นๆก็เดี๋ยวมากินกันเลยดีกว่าไม่อยากช้าอันนี้ลองอันนี้ก่อนเล็งมานานแล้วอันนี้เอานี่ก่อนเลยอันนี้ก่อนเหรอนี่ก่อนเหรออันนี้คือเนื้อย่างเอ็นกรอบกระทะร้อนคือเขาจะมีเนยมาให้ก่อนเราลงเนยมาอันนี้เนยเราลงไปประมาณนึงแล้วนี่โหดูความงอของเนื้อมันงอรับสรีระเรามันเคลือบเนย มันเยอะไปด้วยเนยมากแต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้หิวขออีกรอบคือมันเป็นร้านที่เหมาะกับแบบเด็กแก๊งเพื่อนๆนะมันลุมๆถึงๆนัวกันอ่ะมีปัญหากันเลยอันนี้เติมไว้ก่อนนะครับอันนี้เคล็ดลับอย่างแรกที่คนพบคือแขนยาวถุงมือถ้าใครรักผิวตัวเองแต่ถ้าแบบบ้านๆหน่อยก็ไม่ต้องใส่อะไรเลยคือเนื้อเอ็นกรอบเนี่ยมันจะแบบมันจะเด้งๆในปากกูไม่เคยเจอเนื้อแบบนี้ที่ร้านอื่นกำลังงงว่ามันส่วนไหนวิเคราะห์เองเขาน่าจะหั่นอีกลายหนึ่งปกติเนื้อลายมันจะหั่นแบบตัดเส้นมันเพื่อให้มันนุ่มบริเวณนี้มันคือเอ็นไม่ใช่หรอก็ใช่ตำรวจคิดว่าตัดแนวขวางมันก็จะเป็นเห็นเป็นเหมือนหมูชาชูแต่หั่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวทำให้ดูว่าปกติคนกินกันเขาจะลงยังไงแต่ว่าบอกผมนิดนึงผมต้องหลบถึงนั้นประมาณไหนประมาณนี้ได้ฟิลมันดีนะแล้วมันลุมถึงเลยใช่รู้แล้วปีนี้จับวันเกิดที่ไหนที่นี่เหรอปิดลำดวนเนื้อย่างดีกว่าเนี่ยห้องมันแบบต่อยเงี้ยแล้วปาร์ตี้ห้องปิดคือรสมันจะมาทางเนื้อแต่ว่ารสเนื้อไม่ชัดมากนะความพิเศษของมันคือเอ็นกรอบมันแทรกอย่างแบบเนี่ยไม่เห็นภาพคือเอ็นเนี่ยเห็นไหมคือมันแทรกเหมือนนึกถึงเท็กเจอร์สมองคนคือมันแทรกอยู่อย่างพอดีที่แบบไม่ได้กัดตรงนี้แล้วเจอเอ็นกัดตรงนี้ไม่เจอเอ็นคือเอ็นมันอยู่ทุกตรงของเนื้อถ้าสายเนื้อแบบ A5 วากิวอะไรเงี้ยกลิ่นเนื้อชัดๆมันจะไม่ได้คนละทางกันแต่หารสชาติเนี้ยที่ไหนไม่ค่อยได้หายากเอามาที่การต่อไปอันนี้ผมเล็งเลยไก่ย่างหอมเจียวผมเล็งมาตั้งแต่เข้ามาในร้านแหละคือผมชอบกินไก่ย่างแล้วก็หอมเจียวเขาแบบเป๊ะๆเดี๋ยวขอชิมตัวไก่ก่อนในฐานะผู้เชี่ยวชาญไก่ย่างเลยไงไก่เขาแบบนุ่มเน้นๆแล้วหนังกรอบกำลังดีแล้วก็ตบจุ้ยไหมจุ้ยแล้วตบท้ายด้วยหอมเจียวอีกอันนี้เหมือนเมนูแนะนำคืออันตำข้าวโพดไข่เค็มถ้าหม่ากินหม่าชมแน่นอนดูรู้เลยว่าเขานั่งแกะข้าวโพดทีละเม็ดเขาไม่ได้แบบฝานเม็ดจะขาดใช่ไหมเป็นแผ่มันจะเห็นว่าเม็ดเป็นตัดเป็นแผ่ๆแต่นี่เขาทีละเม็ดว้าวต้องขายทอดยังไปกับจานนี้ไม่ได้หรออันนี้ต้มแซ่บเนื้อตุ๋นปกติต้มแซ่บผมจะกินกระดูกหมูอ่อนแต่ว่าร้านนี้อยู่ดีก็มีเนื้อตุ๋น
มาแบบเนี้ยถ้าจับจานเดียวอ่ะมันดูทรงเหมือนแบบเหมือนขึ้นห้าง เต็มจนหรอ ใครคือคุณลำดวนเนี่ยอยากคุย ถามพี่เขาเลย พี่ครับลำดวนคือใครครับ เมีย เมียเท่าแก่ อ๋อครับ ใครๆนี่เลยร้านส้มตำที่เราเคยไปกินกับพระราม3อ่ะ ขวัญ ขวัญใจปูม้านั่นก็ตั้งชื่อเมียนี่เหมือนกัน ทำธุรกิจอะไรให้ตั้งชื่อเมีย แล้วจะเจริญเห็นว่าอ๋อ กูก็สั่งไป10 กว่าอย่าง อันเนี้ยกูไม่ได้สั่งเจนนี่สั่งแล้วกูพูดสนิทดีในกล้องสั่งตามคำพูดใช่ไหมคือจำไม่ได้ไงสั่งไป10 กว่าอย่างแล้วก็พูดสนิทดีเลย กินไปแล้วอร่อยมากอันเนี้ย กินตำตัวเอง ตำไทยไข่เค็มอันนี้ผมสั่งผมนึกออกแล้วซิกเนเจอร์เขามาหิวไงนี่มาถึงร้านประมาณบ่าย2นะอันนี้ต้องเล่าก่อนว่าสติไม่ค่อยมีละหิวตั้งแต่เช้าไม่ได้ เที่ยง กิน ไม่ได้กิน โอ้โหเฮ้ยเส้นมะละกอก็ดีว่ะ มึงไม่หยุดกินเลยหิวจริงไหม พี่ปามากินด้วยกันเถอะหยุดถ่ายเถอะ หยุดตายแล้ว ไม่หิวอ่ะ เลย เอางี้ผมมองว่าอะไรป่ะที่แถวนี้จะขึ้น คือ ก็ลำดวนเนี่ย คือยิ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ลำดวนแพร่กระจายออกไปสู่คนหมู่มากที่ขึ้นเลย พอๆกับวิลล่ามาเปิดปกติห้างเปิดแล้วที่จะขึ้นเนี่ย อืม แต่นี่คือลำดวนอยู่ไหนที่ตรงนั้นขึ้น กูก็เคยคิดนะว่ากูอยากมาอยู่แถวนี้เพราะว่า ไม่แล้วราคามันย่อมเยานะอาจจะแพงกว่าร้านทั่วไปนิดหน่อยหมายถึงว่าร้านส้มตำข้างทาง แต่ก็ไม่ใช่ส้มตำห้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นส้มตำห้างแต่ของคือดีอ่ะมาที่นี่ไก่ทอดใบเตย ชื่อนี้เลยเหรอ ใช่ อ๋อปกติมึงเวลามึงกินอะไรแล้วมันอร่อยมึงจะบอกว่าเอามาอีก3อันเนี้ยจานไหนเอามาอีก3บางตอนนี้ ไก่ทอดใบเตยตอนนี้เลย ให้พี่มันลองพี่ไม่เคยลองอันนี้จะได้เลิกสั่งอาหารกองเป็นไก่ทอดเกาหลีสักที กินไก่ทอดเกาหลีทุกมื้อเลย คือกูไม่ชอบไก่ทอดที่กลิ่นสมุนไพรมันเยอะจนเกินไปอ่ะ อ่า ทั้งที่ตรงเนี้ยพรีเซนต์คือไก่ทอดสมุนไพรแน่ๆแต่ยังเป็นรสไก่ทอดแบบหมัก เอางี้ไอ้คำว่าใบเตยอ่ะมันแตะ อ่ามั มันไม่ได้เป็นแบบ ๆซึ่ง ใบ มัน เตย หอ จ๋าม แบบพอดี แต่ก่อนนี่โอ้โห มาจริงแล้วเนี่ยมาเป็น นี่คือไม่เอาลุกแล้วให้องค์พระเอกอะไรไม่เอาแล้ว แล้ว ตอนกินใครจะมาเอาลุก ใครที่รู้สึกเคยชื่นชอบผมในมุมแบบ เป็นลูกคุณหนูไฮโซพระเอกเนอะให้ปิดไปตอนนี้ตอนนี้ เพราะว่าน่าจะเอาไม่อยู่แล้วเดี๋ยวจะไปต่อแล้วมึงยังมุกออนไม่ได้จากไอ้ที่กินไปอยู่เพราะว่า มึงวนอยู่กับไก่เลยอยากมากินเนื้อ ไปต่ออันนี้ซิกเนเจอร์เดี๋ยวก่อนดีกว่าอันนี้ก็เป็นอีกซิกเนเจอร์หนึ่งน้ำตกกุ้งเฮ้ยผมไม่เคยกินนะเคยกินในชี ไม่ วิต เคยเหมือนกัน ผมพูดผิดมันคือลาบกุ้ง กุ้งก็ขนาดไม่น่าเกลียด ดีอีกแล้วการลอง คือกุ้งอ่ะเขาให้ตัวประมาณหนึ่งเนื้อเด้งมาก แต่ถึงที่ว้าวก็คือปกติอ่ะพวกลาบอ่ะข้าวคั่วมันจะแทรกไปตามหมูสับอ่ะเยอะ แล้วมันจะแบบข้าวคั่วมันจะนำ เท็กเจอร์ด้วยนะ มันจะโดนกลืนไปแต่ว่ากุ้งมันจะให้ฟิลว่าข้าวคั่วมันอยู่แค่ผิวนอก มันไม่ได้แทรกเข้าไปตามแบบชั้นละเอียดอ่ะถ้าใครชอบเท็กเจอร์ข้าวคั่วนะกินอันเนี้ยเวิร์กแนะนำสำหรับคนชอบกินเผ็ดผมเป็นคนชอบกินเผ็ดร้านเขาจะเผ็ดกลางๆถ้าใครสายเผ็ดอ่ะจะมองว่าอ่อนเผ็ดไปนิดนึงใครกินเผ็ดไม่เก่งก็กินได้ คือเป็นกลางที่อร่อย แต่ถ้าใครชอบกินเผ็ดหน่อยก็ให้แนะนำว่าบอกเขาเพิ่มไป สั่งเพิ่มไป อันนี้คือจะหมดแล้วยังไม่ได้พูดเลยใครแบบสายเฮลตี้หน่อยไม่อยากกินเนยนะครับหรือแพ้เนยนี่เขามีเนื้อย่างธรรมดาด้วยอันนี้เป็นเนื้อแบบไม่ให้เอ็นคือ เนื้อย่าง เนื้อย่างความเด้งกรอบอะไรจะหายไป แต่ว่าได้ฟีลแบบเนื้อเน้นๆมาเต็มคำเมื่อกี้เท่าที่คุยกับพี่ปิ้นมาจากประสบการณ์ที่มากินร้านนี้กว่า50 รอบถูกไหม ถึงจริง ตอนเย็นจะรับย่างหน่อยเพราะรถจะแน่น แล้วก็ที่จอดจะยากหน่อย ถ้ามาใครสะดวกมากลางวันให้มากลางวันแต่ถ้ามาตอนเย็นก็ผมว่าคุ้มคือเอางี้ดีกว่าหาที่จอดรถยากแต่พอมาถึงร้านแล้วกินจะรู้สึกว่าหายโกรธตรงนั้นตามเมนูที่ต้องสั่งใช่ไหมไก่ทอดใบเตย หมดด้วย หมดนี่เนื้อเอ็นกรอบกระทะร้อน ต้มแซ่บไหมสดโล่งๆหรือว่ากุ้ง อีกเมนูท้ายก็ไก่ย่างกุ้งต้มแซ่บส้มตำ ให้ตัดเหรอข้าวเหนียวกับผักดุกผมว่าเดี๋ยวผมจะกินต่อจะให้พี่ปาล์มกินให้พี่ปินกินด้วยดีกว่าฝากถึงชาวอ่อนนุชทุกคนแล้วกัน ที่เป็นชาวอ่อนนุชเชียนเนี่ยไม่เคยมากินร้านเนี้ยมันเหมือน
คนอยู่กรุงโรมแล้วไม่เคยกินพิซซ่าอยู่อเมริกาไม่เคยกินเบอร์เกอร์อยู่อ่อนนุชไม่เคยกินลำด้วนเป็นเบอร์เดียวกันหมด พี่เต๋าอยู่อ่อนนุชไม่เห็นเคยชวนมึงมากินเลย นั่นแหละดิเนี่ยต้องฝากถึงพี่เต๋าด้วยก็พลาดกูไม่เคยได้ยินร้านนี้ในสารระบุกูได้28 ปีเขาเปิดมากี่ปีเลยถามก่อนพี่ครับเปิดร้านมากี่ปีครับใช่ครับถามไปเลยไม่เป็นไรถือว่ากูคนพบตอนอายุ28โอเค มีเวลากินอีกเยอะ ก่อนที่ร่างกายจะพังนั่งกินก่อนพี่อันนี้ก็คือเฮียเดชนะครับเฮียเดชเนี่ยเป็นเจ้าของร้านก็คือตั้งแต่แรกเริ่มเลยไหมครับก่อนตั้งร้านมา เป็นผู้ก่อตั้งนะครับ อ๋อซึ่งลำดวนเนี่ยคือเมีย คือภรรยาครับ ภรรยา ครับผมภรรยา แล้วสูตรต่างๆเนี่ยเฮียเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเอง ร่วมกันกับแฟนอ่ะ อ๋อ ก็ผสมแล้วผสมอีก จน เวลาประมาณ10 ปีอะ 10 ปีกว่าจะลงตัวแบบนี้ ก็จะได้เป็นสูตรลำดวนเนื้อย่างนะ ง่ายๆ คือจะมาขอบคุณเฮียแหละมันอร่อยมาก ครับ แล้วเดี๋ยวสมมติผมจับงานวันเกิดได้ไหมปิดร้านได้ไหม ได้ครับได้ครับ เข้าทางกูแล้วให้ฝากร้านหน่อยคือจอดรถอะไรยังไงครับลำดวนเนื้อย่างตัวนี้ครับ มีลำดวนเนื้อย่างไม่มีที่จอดรถนะครับ ก็ ให้ลูกค้า หลบเข้าจามซอยสาธารณะนะครับ ซอยประมาณอ่อนนุช41หรือว่าประมาณอ่อนนุช39นะครับใช้สกิลเลย แต่ว่ามารถสาธารณะดีสุด ถ้าสะดวกก็มารถสาธารณะนะครับก็จะสะดวกมากครับ มาลองกันอร่อยมากเฮียขอบคุณอีกครั้งหนึงครับ ขอบคุณมากครับ เป็นเกียรติมากเลยคือเมื่อกี้ค้างคาคุยกับพี่ปิ้นอยู่ คือที่ประเมินกันว่า พอมีลำดวนเนื้อย่างแล้วเนี่ยที่ตรงนั้นเนี่ยที่จะขึ้นประเมินว่าแถวเนี้ยมันคนรู้จักกันประมาณแล้วพอคลิปนี้ออกไป คนอาจจะตามมากินเยอะขึ้น ร้านก็จะบูมขึ้น ขยายขึ้น ก็เป็นไปได้ว่าที่แถวเนี้ยจะขึ้นแน่นอนเราต้องไปเล็งอสังหาแถวนี้หน่อยเดี๋ยวตามผมมาเดี๋ยวพาไปนะพี่เป็นไง พี่ได้ยินเสียงอะไรไหมจิ๊บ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 เห็นไหมจิ๊บจิ๊บหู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  มีชะนีด้วย ไปดูกันนะที่ผมบอกพี่ว่าผมจะพามาดูอสังหา ผมไม่พามาธรรมดาอยู่แล้ว ผมต้องมาฟิลแบบรีสอร์ทส่วนตัวเลย เพราะว่าตอนนี้พี่เราอยู่ที่แอชปายสุขุมวิทอ่อนนุชคือที่เนี่ยเป็นคอนโดนะ แต่ว่าบรรยากาศต่างๆเนี่ยเหมือนเป็นรีสอร์ทส่วนตัวเลย เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีพื้นที่กว่า 6 ไร่ และที่ผมยืนอยู่นี้นะครับเรียกว่าการ์เด้นริมน้ำสังเกตดูรอบๆพื้นที่สีเขียวเยอะมาก และที่ผมกำลังย่างกรายอยู่นี่มันนิ่มมาก มันคือจ็อกกิ้งแทร็กยาวเกือบ1 โล ให้ผมวิ่งให้ดูไหม1 โลผมวิ่งกี่นาที พี่ปาล์มคุยกับพี่ปาล์ม ไหวเปล่าพี่ปาล์ม ที่นี่นะครับติดวิวโค้งน้ำเลยทำให้บรรยากาศโดยรวมนะครับมันเหมือนเราอยู่รีสอร์ทท่ามกลางธรรมชาติเลยพี่ แล้วอ่อนนุชนะครับถือว่าเป็นพรามโลเคชั่นเลยนะ แต่โครงการนี้เนี่ยมันมีความแบบเป็นส่วนตัวมากพี่ ที่นี่นะครับถือเป็นที่แห่งเดียวใจกลางอ่อนนุชเลยนะครับที่ให้บรรยากาศแบบนี้เดี๋ยวผมพาไปดูทั่วๆดีกว่าวิ่งโชว์ซะหน่อยพี่ปาล์มพร้อมนะลงนะ มาร์ทอืม คุยกันก่อน โอ้ยกำลังชิลเลย บรรยากาศดีนะ เดินทางสะดวก มีลำดวนด้วย อยู่ใจกลางอ่อนนุช มันดีตรงนี้แหละ ถามเลย ราคาเท่าไหร่ คือที่นี่นะพี่ห้องฟังก์ชันขนาด 30.5 ตารางเมตรเฟอร์นิเจอร์ครบเลยนะ ราคา 2.1 ล้านบาท ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนนะพี่ 6,900 บาท แต่ถ้าเอาคำนวณลึกกว่านั้นเนี่ยคำนวณตามสไตล์เด็กบัญชีต่อวันเนี่ยตกวันละ 230 บาท ราคาเนี้ยนะพี่ 230 บาทเนี่ยพี่ไปพักรีสอร์ทยังไม่ได้เลย บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยคุ้มค่ามากๆในย่านอ่อนนุชเอาเลยไหมถ้าใครสนใจนะครับมาดูที่โครงการได้เลยนะครับหรือว่าแอดไลน์ AP ไทยเอาไงเอายังพี่พอให้ผมพาไป ไป จอง เลย ปะล่ะ ไปเลยเดี๋ยวเดินไปเลย กินลำดวนลากยาวแล้วผมจะได้มานอนคอนโดพี่ได้ อ้าวมึงไม่ซื้อด้วยซื้อด้วยกัน เอาเราด้วยกันเหรอไปพี่อามพร้อมนะ ก็ตอบไปนี่ก่อนไม่ได้รู้อะไร ยังไม่ไปหรอกเพราะว่ายังไม่ได้ลาทุกคนนี่ผมจะมาคุยกับทุกคนก่อนว่า ตอนเนี้ยลำดวนเนี่ยมันขึ้นแบบเป็นแชมป์อะถ้าเป็นเชฟกระทะเล็กก็คือเป็นแชมป์มีใครจะส่งร้านไหนเข้าชิงนี้นำเสนอมาหน่อยเดี๋ยวตามรอยไป ถ้าร้านไหนว่าดีกว่าลำดวนเนี่ยแล้วดีจริงๆเนี่ยเดี๋ยวพาไปเลี้ยงเลย เอาไปเลี้ยงเลย ใครแนะนำมาไง ใครแนะนำมาเดี๋ยวพาไปเลี้ยงเลยมาแนะนำมาคือชอบมากเอาแบบเนื้อย่างสไตล์นี้นะโทนลำดวนแล้วก็มีส้มตำมีแบบไก่ย่างไก่ทอดแบบถึงใจอ่ะเดี๋ยวตามรอยไปกิน เพราะว่าเป็นคนชอบอะไรแนวนี้อยู่แล้วไปแล้วเดี๋ยวลาอย่างงี้ ไม่ไปทางนู้นด้วย
เอาแบบล้ำๆดินี่มีช่องไว้ทำไมมีช่องให้เล่น เป็นไงครับ การกินลำดวนเนื้อย่างของผมยังมีพาไปกินอีกหลายๆคลิปนะครับ ตามไปดูกันได้นะครับ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ subscribe ช่องมีนาคมด้วย แล้วเจอกันใหม่จ้า ไปบ้าม